โลหิตอสูรล้างสวรรค์ภาคที่1ปฐมบทผู้กลืนเลือดสายหมอกสีเทาหม่นปกคลุมผืนป่าทึบจนแทบมองไม่เห็นตะวันกลิ่นเหม็นเน่าของซากพืชและซากสัตว์ลอยคลุ้งอยู่ในอากาศที่เย็นเยือกจนบาดผิวที่นี่คือป่าหมอกทมิฬดินแดนต้องห้ามที่แม้แต่แสงสว่างยังไม่กล้าส่องผ่านท่ามกลางความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวเงาร่างหนึ่งกำลังคลืบคลานไปบนพื้นดินที่ชุ่มแฉะด้วยโคลนตมและเลือดแห้งกรังเด็กหนุ่มในชุดผ้ากระสอบเก่าขาดวิ่นร่างกายผอมแห้งจนเห็นซี่โครงปูดโปนผิวหนังเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและคราบสกปรกแต่ภายใต้ผมยาวรุงรังที่ปลกหน้านั้นดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่งกลับส่องประกายคมกริบราวกับใบมีดที่เพิ่งลับใหม่มันไม่ใช่แววตาของเหยื่อที่กำลังหวาดกลัวแต่เป็นแววตาของผู้รอดชีวิตที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อจะมีลมหายใจต่อเขาชื่อหยางมือที่ผอมเกรงแต่หยาบกร้านของหยางค่อยๆแหวกพุ่มไม้หนามออกอย่างระมัดระวังเบื้องหน้าของเขาคือซากศพของมนุษย์ผู้หนึ่งศพนี้เพิ่งตายได้ไม่นานลำคอถูกฉีกกระชากด้วยกรงเล็บของสัตว์ร้ายจนแทบขาดออกจากบ่าหยางไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจหรือหวาดกลัวเขาคลานเข้าไปใกล้ศพนั้นอย่างเงียบเชียบดุจงูลมหายใจแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินเขาเริ่มคนตัวศพด้วยความชำนาญดาบหักขยะหยางหยิบด้ามดาบที่เหลือแต่โคนขึ้นมาแล้วโยนทิ้งยันกันภัยหมดสภาพกระดาษยันสีเหลืองเปียกชื้นจนยุ่ยคามือในที่สุดมือของเขาก็สัมผัสเจอกับถุงผ้าใบเล็กที่เอวของศพเมื่อเปิดดูภายในมีเนื้อตากแห้งแข็งๆ2 ชิ้นและขวดน้ำเต้าขนาดเล็กหยางรีบยัดเนื้อตากแห้งเข้าปากเคี้ยวกลืนอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจรสความหิวโหยที่กัดกินกระเพาะมา3 วันบรรเทาลงเล็กน้อยสายตาของเขาเลือบไปเห็นตราสัญลักษณ์ที่ปักอยู่บนอกเสื้อของศพรูปเมฆขาโอบตะวันทันทีที่เห็นตรานั้นดวงตาที่เคยเรียบเฉยของหยางก็พลันวูบไหวรังสีอำมหิตแผ่ซ่านออกมาจากร่างโดยไม่รู้ตัวภาพความทรงจำอันเลวร้ายเมื่อ5 ปีก่อนพุ่งย้อนกลับเข้ามาในหัวราวกับน้ำป่าหลากหลายภาพของท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านเล็กๆที่จู่ๆก็เปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามภาพของเหล่าเทพเสียนผู้เหาะเหินเดินอากาศแต่งกายงดงามราวกับเทวดาแต่ใบหน้ากลับเย็นชาไร้ความรู้สึกเสียงประกาศก้องฟ้าที่บอกว่าหมู่บ้านนี้แปดเปื้อนไอปีศาจสวรรค์มีบัญชาให้ชำระล้างแล้วเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ก็ตกลงมาไม่ใช่เพื่อช่วยแต่เพื่อฆ่าพ่อแม่ของเขาเพื่อนเล่นในวัยเด็กทุกคนถูกเผาทั้งเป็นท่ามกลางเสียงกรีดร้องโหยหวนหยางรอดมาได้เพียงเพราะเขาพลัดตกลงไปในรอยแยกก้นเหวท้ายหมู่บ้านรอยแยกที่นำพาเขาสู่ป่านรกแห่งนี้เทพเซียนหยางเค้นเสียงต่ำในลำคอมือบีบคอเสื้อของศพแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนแกรกเสียงกิ่งไม้แห้งหักดังเบาๆจากทิศทางเหนือลมสัญชาตญาณสัตว์ป่าในตัวหยางตื่นตัวทันทีเขาปล่อยมือจากศพแล้วทิ้งตัวลงหมอบราบไปกับพื้นโคลนกลั้นหายใจนิ่งสนิทร่างกายกลมกลืนไปกับความมืดและซากเน่าเปื่อยเงาดำขนาดมหึมาค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากม่านหมอกกลิ่นสาบสางมุนแรงโชยมาก่อนตัวมันคือหมาป่าขนเหล็กอสูรระดับต่ำที่มีขนแข็งดุดเข็มโลหะเขี้ยวของมันยาวโงงและมีน้ำลายพิษไหลย้อยมันเดินวนเวียนอยู่รอบๆศพนักรบชุดขาวจมูกฟุดฟิดดมกลิ่นเลือดและกลิ่นของผู้บุกรุกหยางนอนนิ่งไม่ไหวติ่งหัวใจเต้นช้าลงจนแทบหยุดเขาใช้โคลนเน่าๆทาตัวไว้ก่อนหน้านี้เพื่อกลบกลิ่นมนุษย์หากขยับเพียงนิดเดียวหรือส่งเสียงแม้แต่แอะเดียวเขาจะกลายเป็นอาหารมื้อถัดไปของมันทันทีเจ้าหมาป่าก้มลงฉีกถึงศพนักรบชุดขาวเสียงกระดูกหักดังกรอบกรอบบาดลึกเข้าไปในความรู้สึกหยางมองดูภาพนั้นผ่านร่องหญ้าแววตาของเขาไม่ได้มีความกลัวแต่กลับมีความอิจฉาในความแข็งแกร่งอิจฉาที่มีกรงเล็บอิจฉาที่มีเขี้ยวเล็บไว้ฉีกกระชากศัตรูถ้าข้าแข็งแกร่งกว่านี้หยางคิดในใจมือที่จมอยู่ในโคลนกำเศษหินที่มีคมไว้แน่นข้าจะไม่ต้องมานอนคลุกโคลนเป็นหนูสกปรกแบบนี้เมื่อหมาป่ากินจนพอใจมันก็เดินหายกลับเข้าไปในหมอกหยางรอจนแน่ใจว่ามันไปไกลแล้วจึงค่อยๆยันกายลุกขึ้นเขาเก็บมีดสั้นเล่มเล็กที่ซ่อนอยู่ในรองเท้าของศพขึ้นมานี่เป็นอาวุธชิ้นเดียวที่พอจะใช้ได้เขาหันหลังไปที่ซากศพที่เหลือแต่กระดูก
แล้วมุ่งหน้าลึกเข้าไปในส่วนที่มืดมิดกว่าเดิมของมีค่าที่เขาต้องการไม่ใช่ทองคำหรือเคล็ดวิชาเซียนแต่เป็นหนทางที่จะเปลี่ยนมนุษย์ธรรมดาอย่างเขาให้กลายเป็นมัจจุราชที่สามารถลากคอพวกเทพเจ้าลงมาจากฟ้าได้เท้าเปล่าที่เปื้อนเลือดของหยางย่ำลงบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยหนามแหลมมุ่งหน้าสู่ถ้ำลึกที่เขาใช้เป็นที่ซ่อนตัวที่ซึ่งโชคชะตาของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลหยางลากสังขารที่อ่อนล้ากลับมาถึงถ้ำเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังม่านเถาวัลย์หนามมันเป็นเพียงซอกหินแคบๆที่มีความลึกไม่ถึง10 ก้าวกลิ่นอับชื้นและกลิ่นราขมคออบอวนไปทั่วแต่มันคือสถานที่เดียวในป่ามรณะแห่งนี้ที่เขาสามารถหลับตาลงได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกงูพิษฉกหรือหมาป่าลากไปกินเขาสุดตัวลงนั่งพิงผนังหินเย็นเฉียบหยิบมีดสั้นที่เพิ่งได้มาจากศพขึ้นมาพิจารณาใบมีดแม้จะเริ่มทื่อและมีรอยบิ่นแต่ก็ยังดีกว่าเศษหินที่เขาเคยใช้แสงสลัวจากรอยแตกบนเพดานถ้ำส่องกระทบใบหน้าของหยางเผยให้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยหน่ายถ้ายังเป็นแบบนี้อีกไม่เกิน3 วันข้าคงตายหยางพึมพำกับตัวเองร่างกายของเขาขาดสารอาหารอย่างหนักเนื้อตาแห้งที่เพิ่งกินไปช่วยประทังชีวิตได้เพียงชั่วคราวหากต้องเจอกับอสูรที่เก่งกว่าหมาป่าขนเหล็กเขาไม่มีทางรอดกึกในขณะที่ขยับตัวเพื่อหาท่านั่งที่สบายขึ้นแผ่นหลังของเขาไปกระแทกเข้ากับผนังถ้ำด้านในสุดจนเกิดเสียงกลวงผิดปกติเหมือนข้างหลังแผ่นหินนี้มีความว่างเปล่าซ่อนอยู่หยางขมวดคิ้วเขาใช้ด้ามมีดเคาะสำรวจดูอีกครั้งกึกกึกเสียงสะท้อนยืนยันความสงสัยเขาไม่รอช้าใช้มีดสั้นแซะร่องหินและออกแรงงัดอย่างสุดกำลังแผ่นหินที่ปิดปากโพรงอยู่ค่อยๆขยับเลื่อนออกเผยให้เห็นช่องมืดมิดขนาดพอให้คนลอดเข้าไปได้กลิ่นที่พัดออกมาจากโพรงนั้นไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่าแต่เป็นกลิ่นหอมประหลาดหอมเย็นเยือกเหมือนกลิ่นธูปในงานศพความอยากรู้อยากเห็นเอาชนะความกลัวหยางจุดคบเพลิงที่ทำจากยางไม้แล้วมุดลอดเข้าไปในโพรงนั้นสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาคือห้องโถงถ้ำขนาดเล็กพื้นเรียบสนิทราวกับถูกกลัดเกลาด้วยฝีมือมนุษย์ตรงกลางห้องมีแท่นหินหยกสีดำตั้งอยู่และบนแท่นนั้นมีร่างโครงกระดูกร่างหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่โครงกระดูกนี้แปลกประหลาดกว่าศพใดที่หยางเคยเห็นกระดูกทุกชิ้นเป็นสีดำสนิทราวกับถ่านและที่หน้าอกซ้ายมีรูโหว่ขนาดใหญ่เหมือนถูกบางสิ่งที่มีพลังมหาศาลทะลวงหัวใจจนแหลกเหลวในฝ่ามือเดียวแรงกดดันนี่มันอะไรกันหยางรู้สึกหายใจติดขัดเพียงแค่เข้าใกล้โครงกระดูกเขาก็รู้สึกเหมือนมีเข็มนับพันเล่มทิ่มแทงผิวหนังแม้เจ้าของร่างจะตายไปนานแล้วแต่จิตสังหารที่หลงเหลืออยู่ยังคงรุนแรงจนหน้าขนลุกในมือกระดูกข้างขวากำวัตถุบางอย่างไว้แน่นหยางก้าวเข้าไปใกล้อย่างระมัดระวังเขาเอื้อมมือไปแกะนิ้วกระดูกที่แข็งเกร็งออกเผยให้เห็นม้วนคัมภีร์เก่าคร่ำครึสัมผัสแรกที่แตะโดนทำให้หยางสะดุ้งมันนุ่มหยุ่นเย็นชื้นและมีรูขุมขนละเอียดมันไม่ใช่กระดาษหรือผ้าไหมแต่มันทำมาจากหนังมนุษย์หยางกลั้นใจคลี่ม้วนหนังมนุษย์นั้นออกตัวอักษรสีแดงเลือดที่เขียนด้วยลายมือหวัดแต่ทรงพลังปรากฏขึ้นวิชาลับโอสถโลหิตอสูรกลืนสวรรค์หยางเริ่มอ่านเนื้อหาด้านในด้วยใจที่เต้นระรัวทุกประโยคที่จารึกไว้เต็มไปด้วยความเครียดแค้นและความบ้าคลั่งสวรรค์ทอดทิ้งข้ามนุษย์รังเกียจข้าจึงละทิ้งวิถีเสียนหันหน้าเข้าหาวิถีมารไม่จำเป็นต้องบำเพ็ญเพียรดูดซับปราณฟ้าดินให้เสียเวลาจงใช้ร่างกายเป็นเต่าหลอมจงใช้อวัยวะอสูรเป็นสมุนไพรจงดื่มกินเลือดของพวกมันเพื่อช่วงชิงพลังเจ็บปวดเจียนตายแต่แลกมาด้วยพลังที่ทัดเทียมเทพเจ้าท้ายคัมภีร์มีคำเตือนตัวใหญ่เขียนไว้ว่าผู้ฝึกวิชานี้จะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแต่จะเป็นปีศาจในร่างคนหากจิตใจไม่แข็งแกร่งพอจะต้องกลายเป็นทาสของความกระหายเลือดชั่วนิรันดร์อย่างลดคัมภีร์ลงมือของเขาสั่นเทาเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความตื่นเต้น
เขามองดูมือที่ผอมแห้งของตัวเอง มองดูบาดแผลตามตัว แล้วนึกถึงใบหน้าของพวกเทพเซียนที่มองลงมาด้วยสายตาเหยียดหยามในวันที่หมู่บ้านถูกเผา เป็นมนุษย์แล้วอ่อนแอ ถูกเหยียบย่ำเหมือนมดปลวก หยางกำคัมภีร์หนังมนุษย์แน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ แววตาที่สิ้นหวัง บัดนี้ลุกโชนไปด้วยไฟแห่งความทะเยอทะยาน ถ้าการเป็นปีศาจทำให้ข้าฆ่าพวกมันได้ข้าก็ยอมเป็น หยางเงยหน้ามองโครงกระดูกสีดำตรงหน้า แล้วก้มหัวคารวะหนึ่งครั้ง ขอบคุณผู้อาวุโส ความแค้นของท่านข้าจะสารต่อเอง เขาเก็บคัมภีร์เข้าอกเสื้อ แล้วเดินกลับออกมายังถ้ำชั้นนอก สายตาจับจ้องไปที่ความมืดมิดของป่าหมอกทมิฬคืนนี้จะไม่มีการหลบซ่อนอีกต่อไป คืนนี้จะเป็นการล่าครั้งแรก เพื่อปรุงโอสถโลหิตขนานแรกของเขาลมบีดวิวพัดผ่านปากถ้ำราวกับเสียงพูดผีคร่ำครวญอย่างนั่งอยู่หน้ากองไฟเล็กๆที่เขาจุดขึ้นอย่างระมัดระวังแสงไฟสลัวส่องกระทบใบหน้าที่เปื้อนเลือดและโคลนแต่ดวงตาของเขากลับจดจ้องไปที่วัตถุดิบตรงหน้าอย่างไม่วางตามันคือซากของกระต่ายเขี้ยวพิษสัตว์อสูรระดับต่ำสุดของป่าหมอกทมิฬรูปร่างเหมือนกระต่ายทั่วไปแต่ขนาดใหญ่เท่าสุนัขขนสีดำแข็งกระด้างและที่สำคัญคือเขี้ยวคู่หน้ายาวงงที่มีพิษร้ายแรงหยางต้องใช้เวลากว่าครึ่งค่อนคืนในการวางกับดักด้วยเชือกเถาวัลย์และล่อมันมาสังหารด้วยมีดสั้นการต่อสู้เพียงสั้นๆทิ้งรอยแผลลึกไว้ที่ท่อนแขนของเขาเลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาผสมกับเหงื่อตามตำราต้องใช้หัวใจที่ยังเต้นอุ่นๆและเลือดสดๆหยางพึมพำทบทวนเนื้อหาในคัมภีร์หนังมนุษย์เขาหยิบกะโหลกศีรษะของทหารที่ตายมานานจนแห้งสนิทขึ้นมามันถูกขัดจนสะอาดเพื่อใช้แทนหม้อต้มยาชั่วคราวเขาใช้มีดสั้นกรีดหน้าอกของกระต่ายเขี้ยวพิษอย่างชำนาญมือของเขาไม่สั่นแม้แต่น้อยขนาดควักเอาหัวใจสีแดงคล้ำขนาดเท่ากำปั้นเด็กออกมาเลือดอสูรที่มีกลิ่นฉุนกึกไหลทะลักลงสู่ถ้วยกะโหลกหยางเติมสมุนไพรพิษ 2-3 ชนิดที่หาได้แถวปากถ้ำลงไปย่างเงาจันทร์และรากหนอนตายซากเพื่อใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาตามสูตรหยางยกกะโหลกขึ้นอังเหนือเปลวไฟปุดปุดปุดของเหลวสีแดงในกะโหลกเริ่มเดือดพล่านส่งกลิ่นคาวคลุ้งผสมกับกลิ่นเหม็นไหม้ของสมุนไพรมันไม่ได้ดูเหมือนยาวิเศษแต่เหมือนยาพิษที่จะปลิดชีพคนกินเสียมากกว่าสีของมันเปลี่ยนจากแดงสดเป็นสีดำข้นคลักราวกับน้ำมันดินเสร็จแล้วหยางมองดูของเหลวในมือลำคอแห้งผากร่างกายที่บาดเจ็บและหิวโหยร้องประท้วงเขาเงยหน้ามองเพดานถ้ำนึกถึงภาพเปลวไฟที่เผาผลาญหมู่บ้านนึกถึงเสียงหัวเราะของพวกเซียนถ้าข้าตายเพราะยานี้ก็แปลว่าข้ามีวาสนาเพียงเท่านี้แต่ถ้าข้ารอดพวกเจ้าเตรียมตัวตายได้เลยหยางกลั้นใจยกกะโหลกขึ้นดื่มรวดเดียวจนหมดอึกรสชาติของมันเลวร้ายยิ่งกว่าซากศพเน่าทั้งขมคาวและแสบร้อนบาดคอทันทีที่ของเหลวนั้นไหลลงสู่กระเพาะนรกก็มาเยือนหยางกัดฟันแน่นจนได้ยินเสียงฟันร้าวเขาพยายามกลั้นเสียงร้องแต่ความเจ็บปวดมันเกินจินตนาการมันไม่ใช่แค่ความร้อนแต่มันเหมือนเขากลืนถ่านไฟแดงๆลงไปแล้วถ่านก้อนนั้นระเบิดออกในท้องวิ่งพล่านไปตามเส้นเลือดทุกเส้นในร่างกายร่างผอมแห้งของหยางดิ้นทุรนทุรายไปกับพื้นถ้ำมือจิกดินจนเล็บฉีกเส้นเลือดสีดำปูดโปนขึ้นมาตามผิวหนังราวกับมีหนอนชอนชัยอยู่ข้างในกล้ามเนื้อเกร็งกระตุกอย่างรุนแรงจนกระดูกลั่นกรอบความเจ็บปวดจากการถูกฉีกกระชากกล้ามเนื้อและสร้างใหม่ในระดับเซลล์ดำเนินต่อไปภาพหลอนเริ่มจู่โจมจิตใจเขาเห็นภาพวิญญาณของกระต่ายเขี้ยวพิษพุ่งเข้ามาจะกัดกินวิญญาณของเขาเจ้ามนุษย์อ่อนแอร่างกายเจ้าเป็นของข้าเสียงคำรามก้องในจิตสำนึกหุบปากข้าเป็นคนกินเจ้าไม่มีสิทธิ์มาบงการข้าจิตสังหารอันแรงกล้าของหยางปะทะกับจิตวิญญาณอสูรเขาใช้ความแค้นเป็นเชื้อเพลิงเผาผลาญเจตจำนงของกระต่ายเขี้ยวพิษจนมอดไหม้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้อาจจะ1 ชั่วยามหรือทั้งคืนในที่สุดความเจ็บปวดก็ค่อยๆจางหายไปเหลือทิ้งไว้เพียงความเหนื่อยล้าและความเงียบงัน
หยางนอนหอบหายใจรวยรินอยู่บนพื้นร่างกายของเขาชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อสีดำเมือกๆที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่ามันคือของเสียและสิ่งสกปรกที่ถูกขับออกมาจากการผลัดเปลี่ยนไขกระดูกเขาค่อยๆยันกายลุกขึ้นนั่งรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแผลลึกที่แขนจากการต่อสู้หายสนิทเหลือเพียงรอยแผลเป็นจางๆร่างกายที่เคยผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงบัดนี้กล้ามเนื้อดูแน่นกระชับขึ้นแม้จะยังไม่อาจเทียบได้กับจอมยุทธแต่ก็แข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาหลายเท่าหยางหยิบหินก้อนหนึ่งขนาดเท่าหัวคนขึ้นมาแล้วออกแรงบีบแพร่งหินก้อนนั้นแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆคามือดวงตาของหยางเบิกกว้างเล็กน้อยก่อนจะเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่เย็นยะเอือกและน่าสะพรึงกลัวนี่สินะพลังของอสูรเขามองมือที่เปื้อนฝุ่นผงหินแววตาสีดำสนิทเริ่มมีประกายสีแดงจางๆปะปนอยู่ลึกๆความหิวโหยในท้องหายไปแล้วแต่ความหิวโหยในจิตใจกลับเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเขายังต้องการอีกเลือดที่เข้มข้นกว่านี้อสูรที่เก่งกว่านี้หยางลุกขึ้นยืนเต็มความสูงหยิบมีดสั้นขึ้นมาเช็ดคราบเลือดแล้วเดินไปที่ปากถ้ำแสงจันทร์สาดส่องลงมาที่ร่างของเขาทอดยาวเป็นเงาทะมึนการล่าครั้งแรกสำเร็จแล้วแต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นป่าหมอกทมิฬแห่งนี้จะกลายเป็นโต๊ะอาหารของเขา3 วันผ่านไปนับตั้งแต่หยางดื่มโอสถโลหิตถ้วยแรกร่างกายของเด็กหนุ่มที่เคยผอมแห้งจนลมพัดแทบปลิวบัดนี้เริ่มมีมัดกล้ามเนื้อที่แน่นระชับปรากฏขึ้นใต้เสื้อผ้าเกลาขาดการเคลื่อนไหวของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงมันเงียบกริบรวดเร็วและเต็มไปด้วยความมั่นใจหยางวิ่งลัดเลาะไปตามกิ่งไม้ใหญ่สูงเหนือพื้นดินเขากระโดดจากกิ่งหนึ่งไปยังอีกกิ่งหนึ่งด้วยความคล่องแคล่วราวกับลิงป่าสายตาคมกริบสอดส่องมองหาเหยื่อรายต่อไปที่อยู่เบื้องล่างประสาทสัมผัสดีขึ้นมากหยางคิดในใจเขาได้ยินเสียงหัวใจเต้นของสัตว์เล็กๆในพุ่มไม้ได้กลิ่นสาบของอสูรที่อยู่ห่างออกไป109โลกที่เคยน่ากลัวและเต็มไปด้วยอันตรายรอบด้านเริ่มกลายเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับหยางเป้าหมายวันนี้ไม่ใช่กระต่ายเขี้ยวพิษที่อ่อนแออีกต่อไปแต่เป็นงูเกล็ดเขียวอสูรระดับต่ำขั้นกลางลำตัวยาวเท่าน่องผู้ใหญ่เกล็ดสีเขียวของมันแข็งจนมีดธรรมดาฟันไม่เข้าและที่สำคัญคือพิษของมันสามารถละลายเนื้อคนได้ในพริบตาหยางเคยเห็นมันฉกทหารรับจ้างจนตายคาที่มาแล้วเมื่อหลายวันก่อนหยางหยุดนิ่งอยู่บนกิ่งไม้มองลงไปที่โคนต้นไม้ใหญ่ที่นั่นงูเกล็ดเขียวกำลังนอนขดตัวอาบแสงแดดรำไรที่ลอดผ่านใบไม้ผิวหนังแข็งเคลื่อนไหวเร็วถ้าปะทะตรงๆมีดสั้นเล่มเดียวเอาไม่อยู่หยางวิเคราะห์อย่างใจเย็นเขาไม่ได้กระโจนลงไปโง่ๆแต่เขาล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบหนูนาที่เพิ่งจับได้เมื่อเช้าออกมาเขาใช้มีดกรีดท้องหนูให้เลือดไหลซึมแล้วโยนมันลงไปที่พื้นห่างจากตัวงูประมาณ10 ก้าวตุบเสียงของตกกระทบและกลิ่นเลือดสดๆปลุกงูเกล็ดเขียวให้ตื่นขึ้นมันชูคอแผ่แม่เบี้ยส่งเสียงขู่ฟ้อก่อนจะเลื้อยตรงไปที่ซากหนูด้วยความหิวโหยในจังหวะที่มันอ้าปากกว้างเตรียมจะกลืนเหยื่อฟุบหยางถึงตัวลงมาจากกิ่งไม้ดิ่งพระสุธาไม่ได้ใช้มีดแต่เขาใช้ท่อนไม้ปลายแหลมยาวเท่าแขนที่เหลาเตรียมมาพุ่งปักลงไปที่7 นิ้วหรือจุดตายบริเวณคอของงูอย่างแม่นยำฉึกแรงกระแทกจากที่สูงบวกกับพละกำลังใหม่ของหยางส่งให้ไม้แหลมทะลุเกล็ดที่คอของงูปักตรึงหัวของมันติดกับพื้นดินกรงูเกล็ดเขียวดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดหางยาวเหวี่ยงฟาดไปมาอย่างบ้าคลั่งฟาดโดนขาของหยางจนแสบร้อนเหมือนถูกแส้หวดแต่หยางกัดฟันไม่ยอมปล่อยมือเขาใช้เท้าเหยียบย่ำลงไปที่ลำตัวของมันกดน้ำหนักตัวทั้งหมดลงไปตายซะหยางชักมีดสั้นออกมาแทงซ้ำเข้าไปที่ลูกตาของงูจนมิดด้ามเลือดสีเขียวข้นคลักพุ่งกระฉูดรดหน้าร่างของงูเกล็ดเขียวกระตุกเกร็งอย่างรุนแรง 2-3 ครั้งก่อนจะค่อยๆแน่นนิ่งไป
หยางหอบหายใจหนักถอนมีดออกจากเบ้าตางู เขาเช็ดเลือดที่เปื้อนหน้าออกลวกๆมองผลงานของตัวเองด้วยความพึงพอใจนี่เป็นครั้งแรกที่เขาล่าสัตว์มีพิษร้ายแรงได้โดยไม่เสียเนื้อเลือดแต่การล่าจบลงแล้วการปรุงยาเพิ่งจะเริ่มหยางลากซากงูไปที่ริมลำธารเขาไม่ได้กินเนื้องูทันทีตามวิสัยสัตว์ป่าแต่เขาเริ่มชำแหละมันอย่างประณีตเขาผ่าท้องงูระวังไม่ให้ถุงพิษแตกแล้วค่อยๆเลาะเอาถุงน้ำดีสีเขียวเข้มออกมากลิ่นฉุนกึกของมันทำให้แสบจมูกพิษงูเกล็ดเขียวมีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงหยางพึมพำทบทวนความรู้ในคัมภีร์เขาไม่ได้จะกินมันเพื่อเพิ่มพลังเพราะระดับร่างกายตอนนี้ยังรับพิษกัดกร่อนไม่ไหวแต่เขาจะใช้มันทำอาวุธเขาหยิบมีดสั้นคู่ใจและลูกดอกไม้ไผ่ที่เหลาไว้หลาย10ดอกออกมาวางเรียงกันหยางเจาะถุงน้ำดีแล้วบรรจงทาของเหลวพิษลงบนคมมีดและปลายลูกดอกอย่างระมัดระวังเมื่อพิษแห้งมันจะเคลือบอาวุธไว้หากใช้สิ่งนี้โจมตีศัตรูแม้แต่แผลถลอกก็อาจกลายเป็นแผลเน่าเฟะถึงตายได้ในป่านี้ความแข็งแกร่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีความตายอยู่ในมือด้วยหลังจากเคลือบอาวุธเสร็จหยางจึงจัดการแล่เนื้องูและหัวใจออกมาปรุงเป็นอาหารและยาบำรุงกำลังง่ายๆกินเพื่อฟื้นฟูร่างกายวันเวลาผ่านไปหยางยังคงวนเวียนอยู่ในป่าชั้นนอกล่าอสูรระดับต่ำตัวแล้วตัวเล่าสะสมเขี้ยวเล็บและพิษปรุงยาเพื่อขัดเกลาร่างกายทีละนิดเขาเริ่มเรียนรู้ที่จะทำเสื้อเกราะจากหนังสัตว์สร้างกับดักที่ซับซ้อนขึ้นทว่าในคืนวันที่ 7ขณะที่หยางกำลังนั่งขัดมีดสั้นอยู่บนต้นไม้เขาสังเกตเห็นความผิดปกติฝูงนกบินแตกตื่นออกจากรังกลางดึกสัตว์อสูรน้อยใหญ่ต่างพากันวิ่งหนีไปทางทิศตะวันตกอย่างลนลานราวกับกำลังหนีภัยพิบัติบางอย่างหยางเงยหน้ามองท้องฟ้าดวงจันทร์ดวงกลมโตกำลังลอยเด่นและสีของมันเริ่มเปลี่ยนจากสีเหลืองนวลเป็นสีแดงเลือดดวงจันทร์สีเหลืองนวลที่เคยส่องสว่างเหนือยอดไม้บัดนี้ถูกย้อมด้วยสีแดงฉานราวกับดวงตาของปีศาจที่กำลังจ้องมองลงมายังพื้นโลกบรรยากาศในป่าหมอกทมิฬเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงลมที่เคยพัดเย็นสบายกลับร้อนระอุขึ้นอย่างประหลาดไอหมอกสีขาวเปลี่ยนเป็นสีแดงจางๆกลิ่นคาวเลือดที่ลอยอยู่ในอากาศเข้มข้นขึ้นจนแทบสำลักเสียงหอนของสัตว์อสูรที่เคยดังเป็นระยะบัดนี้กลับดังกึกก้องต่อเนื่องประสานกันเป็นบทเพลงแห่งความตายหยางที่ซ่อนตัวอยู่บนกิ่งไม้สูงสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่โคนต้นไม้หัวใจของเขาเต้นเร็วผิดจังหวะไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะเลือดในกายของเขากำลังเดือดตอบรับกับไอปีศาจในคืนนี้กฎของป่าเปลี่ยนไปหยางกระชับมีดสั้นอาบพิษในมือแน่นเขาตัดสินใจที่จะไม่ออกล่าแต่จะซ่อนตัวให้เงียบที่สุดเพราะสัญชาตญาณร้องเตือนว่าคืนนี้ผู้ล่าอาจกลายเป็นผู้ถูกล่าได้ในพริบตาแกรกแกรกแกรกเสียงฝีเท้าจำนวนมากดังมาจากทิศเหนือไม่ใช่เสียงย่ำเท้าหนักๆของสัตว์ใหญ่แต่เป็นเสียงกระโดดที่รวดเร็วและว่องไวหยางชะโงกหน้ามองลงไปเงาร่างดำทะมึนนับ10 20 30ตัวกำลังโหนตัวผ่านกิ่งไม้และวิ่งลัดเลาะตามพื้นดินพวกมันคือลิงหน้าผี Ghost Face Mandrills อสูรระดับต่ำที่อยู่รวมกันเป็นฝูงปกติพวกมันขี้ขลาดและจะหนีเมื่อเจอศัตรูที่เก่งกว่าแต่คืนนี้ดวงตาของพวกมันเป็นสีแดงก่ำน้ำลายฟูมปากเขี้ยวขาวโง่งยาวออกมาผิดปกติพวกมันกำลังคลุ้มคลั่งแย่แล้วอย่างอุทานเบาๆจมูกของจ่าฝูงลิงหน้าผีตัวหนึ่งขยับฟุดฟิตมันหยุดชะงักที่โคนต้นไม้ที่หยางซ่อนอยู่เงยหน้าที่มีลวดลายเหมือนกะโหลกผีขึ้นมองแล้วกรีดร้องเสียงแหลมสูงเจี๊ยกมันชี้กรงเล็บมาที่หยางความลับแตกแล้วฝูงลิงนับ10ตัวกระโจนขึ้นต้นไม้อย่างบ้าคลั่งกรงเล็บแหลมคมขูดเนื้อไม้เสียงดังหน้าขนลุกหยางไม่มีทางเลือกเขาดีดตัวออกจากกิ่งไม้ที่ซ่อนอยู่กระโดดข้ามไปยังต้นถัดไปฆ่าฉีกกินเสียงคำรามต่ำๆในลำคอของพวกมันเหมือนภาษามนุษย์ที่บิดเบี้ยวหยางปารีดสั้นอาพิษออกไป2 เล่มฉึกฉึกลิง2 ตัวแรกที่พุ่งเข้ามาถูกมีดปักเข้าที่คอร่างร่วงหล่นลงกระแทกพื้นชักกระตุกและแน่นนิ่งไปเพราะพิษงูเกล็ดเขียวที่หยางเตรียมไว้แต่พวกที่เหลือไม่ได้หวาดกลัวกลับยิ่งบ้าเลือดกว่าเดิมพ
วกมันกระโจนข้ามศพเพื่อนพุ่งเข้าใส่หยางราวกับคลื่นสีดำหยางวิ่งหนีสุดชีวิตกระโดดไปตามกิ่งไม้ลัดเลาะผ่านเถาวัลย์หนามกิ่งไม้เกี่ยวเสื้อผ้าจนขาดวิ่นบาดผิวหนังจนเลือดซิบแต่เขาหยุดไม่ได้ถ้าหยุดคือตายฟุบหลิงตัวหนึ่งกระโดดดักหน้าได้ทันมันตวัดกรงเล็บเข้าที่เหลาขวาของหยางอึกหยางกัดฟันเบี่ยงตัวหลบแต่ก็ยังโดนข่วนเป็นแผลลึกเลือดสดพุ่งกระฉูดกลิ่นเลือดของเขาเหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้พวกมันคลั่งยิ่งกว่าเดิมหนีไม่พ้นแน่หยางมองไปรอบๆเขาถูกล้อมไว้เกือบทุกทิศทางจำนวนของพวกมันมากเกินไปต่อให้มีพิษก็ฆ่าไม่หมดสายตาของเขาเหลือบไปเห็นบึงโคลนขนาดใหญ่เบื้องล่างมันเป็นบึงดูดที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงเต็มไปด้วยซากพืชเน่าเปื่อยทางรอดเดียวหยางตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเขาทิ้งตัวดิ่งลงจากยอดไม้สูงเกือบ10 วาตูมร่างของหยางจมหายลงไปในบึงโคลนเน่าๆทันทีโคลนเย็นเฉียบและหนืดเหนียวดูดเกลือนร่างเขาลงไปหยางกลั้นหายใจปล่อยให้ตัวเองจมลงไปจนมิดศีรษะข้างบนผิวน้ำฝูงลิงหน้าผีกระโดดตามลงมาแต่พวกมันหาเหยื่อไม่เจอพวกมันวิ่งวนเวียนอยู่รอบบึงกรีดร้องด้วยความหงุดหงิดจมูกดมหาแต่กลิ่นเหม็นเน่าของบึงกลบกลิ่นเลือดจนหมดใต้น้ำโคลนที่มืดมิดและอึดอัดหยางกลั้นหายใจจนปอดแทบระเบิดความเจ็บปวดจากบาดแผลที่ไหลทุกความเย็นและเชื้อโรคในโคลนกัดกินแต่เขากัดฟันนิ่งสนิทจิตใจดำดิ่งเข้าสู่ความสงบในความมืดและความเงียบนั่นเองตึกตึกตึกเสียงบางอย่างดังขึ้นในหัวของหยางไม่ใช่เสียงหูแว่วแต่มันชัดเจนเหมือนเสียงกรองมันคือเสียงการไหลเวียนของเลือดเขารู้สึกได้ถึงตำแหน่งของฝูงลิงข้างบนไม่ใช่ด้วยตาหรือหูแต่ด้วยการสัมผัสถึงเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวพวกมันเลือดที่กำลังเดือดพล่านด้วยความบ้าคลั่งเลือดที่มีพลังชีวิตตำราหนังมนุษย์หน้าหนึ่งแวบเข้ามาในความทรงจำเมื่อผู้ฝึกวิชาเข้าใกล้ความตายประสาทสัมผัสโลหิตจะตื่นขึ้นเจ้าจะได้ยินเสียงเพลงแห่งชีวิตของเหยื่อนี่สินะสัญชาตญาณที่แท้จริงหยางเสยะยิ้มใต้น้ำโคลนเขาไม่กลัวอีกต่อไปเขารู้แล้วว่าพวกมันอยู่ตรงไหนบ้างตัวไหนอ่อนแอตัวไหนบาดเจ็บเขารอจนกระทั่งเสียงฝีเท้าส่วนใหญ่เริ่มผละออกไปเพราะหาไม่เจอเหลือเพียงลิงโง่เง่า2-3 ตัวที่ยังเดินด้อมมองอยู่ริมบึงซูมหยางพุ่งขึ้นมาจากโคลนราวกับจระเข้ล่าเหยื่อร่างกายเปื้อนโคลนดำเหมี่ยมดูเหมือนปีศาจจากขุมนรกชั่วมีดสั้นในมือปาดเข้าที่ข้อเท้าของลิงตัวแรกจนขาดสะบั้นก่อนที่มันจะทันร้องหยางกระโดดล็อกคอมันแล้วแทงมีดเข้าที่ขั้วหัวใจลิงอีกตัวหันมามองด้วยความตกใจแต่มันช้าไปแล้วหยางคว้างมีดเล่มที่2ปักเข้ากลางหน้าผากมันอย่างแม่นยำเลือดอสูรสาดกระเซ็นลงบนใบหน้าเปื้อนโคลนของหยางแสงจันทร์สีแดงส่องกระทบร่างที่ยืนหอบหายใจอยู่กลางบึงคืนพระจันทร์สีเลือดเพิ่งเริ่มต้นและหยางเพิ่งจะเข้าใจความหมายของคำว่าล่าที่แท้จริงรุ่งอรุณมาเยือนป่าหมอกทมิฬแสงแดดอ่อนๆพยายามส่องทะลุผ่านม่านหมอกหนาเพื่อขับไล่ความมืดมิดของค่ำคืนพระจันทร์สีเลือดกลิ่นขาวเลือดที่เคยคละคลุ้งเริ่มจางลงแทนที่ด้วยกลิ่นดินชื้นและไอหมอกยามเช้าที่ริมลำธารสายเล็กหยางกำลังวักน้ำขึ้นล้างตัวคราบโคลนดำและเลือดแห้งกรังที่เกาะตามตัวไหลละลายลงไปในน้ำเปลี่ยนสายน้ำใสให้กลายเป็นสีแดงขุ่นมัวเขารอดมาได้อีก1 คืนบาดแผลที่หัวไหล่จากการถูกลิงหน้าผีข่วนเริ่มสมานตัวจนปากแผลปิดสนิทเหลือเพียงรอยสีชมพูจางๆนี่คือผลลัพธ์ของกายาอสูรที่เริ่มตื่นขึ้นร่างกายของเขากำลังวิวัฒนาการซ่อมแซมตัวเองได้เร็วกว่ามนุษย์ทั่วไปหลายเท่าอย่างไม่ได้ยิ้มหรือดีใจเขานั่งขัดมีดสั้นคู่ใจกับหินแม่น้ำอย่างเงียบเชียบสายตาเหม่อมองไปยังทิศตะวันออกทิศที่ตั้งของหมู่บ้านที่ถูกเผาทำลายทันใดนั้นเสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในป่าแห่งนี้ก็ดังขึ้น สิทธิพี่รองดูเจ้าหมูป่านั่นสิวิ่งหนีหางจุกตูดเลยดาบของท่านคมกริบจริงๆฝันทีเดียวหัวขาดกระเด็นเสียงหัวเราะสนุกสนานและเสียงพูดคุยอย่างโอ้อวดดังแว่วมาตามลม
หยางหยุดมือที่ขัดมีดทันที หูของเขากระดิกเล็กน้อยเพื่อจับทิศทาง ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นมนุษย์หยางรีบเก็บมีดแล้วโหนตัวขึ้นไปซ่อนบนต้นไม้ใหญ่เหนือลำธารอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ ไม่นานนักกลุ่มคน3 คนก็เดินแหวกพุ่มไม้ออกมา พวกมันเป็นชายหนุ่มอายุราวคราวเดียวกับหยางสวมชุดคลุมยาวสีขาวสะอาดตาปักลายนกกระเรียนเหินลมที่อกเสื้อผมกล้าวเป็นม้วยสวยงามในมือถือกระบี่ที่ส่องประกายวาววับดูสูงส่งและสง่างามราวกับเทพบุตรเดินดินแต่ในสายตาของหยางพวกมันดูน่ารังเกียจยิ่งกว่าอสูรศิษย์สำนักกระเรียนขาวหยางจำสัญลักษณ์นั้นได้แม่นยำมันเป็นหนึ่งในสำนักเซียนพันธมิตรที่ร่วมมือกันกวาดล้างหมู่บ้านของเขาโธ่เอ้ยป่าหมอกทมิฬที่เขาว่าน่ากลัวก็มีแค่สัตว์ชั้นต่ำพวกนี้เองหรือชายหนุ่มหน้าตาเจ้าสำอางที่เป็นหัวหน้ากลุ่มบนยังเบื่อหน่ายใช้ปลายเท้าเขี่ยซากกระต่ายที่นอนตายอยู่ข้านึกว่าจะได้เจอกับอะไรที่ท้าทายกว่านี้สิอีกใจเย็นหน้าสิพี่หลิวลูกสมุนอีกคนประจบสอพลอพวกเราเพิ่งเข้ามาแค่ชายป่าเองอีกอย่างแค่ท่านลงมือสัตว์พวกนี้ก็ตายหมดแล้วใครจะกล้าสู้ท่านได้นั่นสินะ ทั้ง3เดินหัวเราะร่ามาหยุดที่ริมลำธารจังหวะที่ศิษย์พี่หลิวก้มลงจะล้างหน้าสายตาของมันก็เหลือบไปเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนใหม่ๆบนก้อนหินมีคนอื่นอยู่ที่นี่มันเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆด้วยสายตาดูแคลนหยางที่ซ่อนอยู่บนกิ่งไม้กลั้นหายใจนิ่งสนิทมือจับด้ามมีดแน่นจิตสังหารของเขาแผ่ออกมาวูบหนึ่งโดยไม่รู้ตัวใครออกมานะศิษย์พี่หลิวสัมผัสได้ถึงจิตสังหารนั้นมันชักกระบี่ออกจากฝักชี้ขึ้นมาบนต้นไม้ไอสวะตัวไหนกล้าแอบมองข้าความแตกแล้วหยางรู้ดีว่าพวกฝึกยุทธมีประสาทสัมผัสไวเขาตัดสินใจกระโดดลงมาจากต้นไม้ลงสู่พื้นดินเบื้องล่างอย่างนิ่มนวลทันทีที่เห็นสภาพของหยางเสื้อผ้าขาดวิ่นผมแผ้วรุงรังเนื้อตัวสกปรกมอมแมมพวกมันทั้ง3ก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ข้าก็นึกว่าเป็นยอดฝีมือที่ไหนที่แท้ก็แค่ขอทานป่าเถื่อนดูสภาพมันสิสกปรกยิ่งกว่าหมูในเหลาซะอีกศิษย์พี่หลิวลดกระบี่ลงมองหยางด้วยสายตาเหยียดหยามราวกับแมลงเฮ้ยเจ้าขอทานเจ้าเข้ามาทำอะไรในเขตห่วงห้ามนี้รู้ไหมว่าที่นี่เป็นที่ฝึกวิชาของพวกข้าหยางยืนนิ่งไม่ตอบคำเขาเพียงจ้องมองพวกมันด้วยดวงตาสีดำสนิทที่ไร้อารมณ์มือขวากำมีดสั่นลุ่มหลวมเตรียมพร้อมเป็นใบ้หรือไงลูกสมุนคนหนึ่งหงุดหงิดศิษย์พี่ถามก็ตอบสิวะหรือยากตายข้ามันทิ้งเถอะศิษย์พี่ลูกสมุนอีกคนเสนอดูจากแววตาของมันแล้วข้าไม่ชอบใจเลยมันดูเหมือนสัตว์ป่ามากกว่าคนถือว่ากำจัดขยะให้โลกก็แล้วกันก็ดีเหมือนกันศิษย์พี่หลิวสยะยิ้มถือซะว่าวอร์มมือก่อนล่าของจริงเจ้า2 คนจัดการมันซะอย่าให้เลือดสกปรกของมันกระเด็นโดนชุดข้าล่ะขอรับศิษย์น้อง2 คนชักกระบี่พุ่งเข้าใส่หยางทันทีกระบี่ของพวกมันเคลือบด้วยพลังปราณจางๆฟันแหวกอากาศเสียงดังฟุบหยางไม่ได้ถอยหนีแต่เขาก็ไม่ได้เอาดาบไปปะทะตรงๆเขารู้ดีว่ามีดสั้นขึ้นสนิมของเขาต้านทานกระบี่เหล็กกล้าไม่ได้วูบหยางเบี่ยงตัวหลบคมกระบี่แรกด้วยความเร็วที่พวกมันคาดไม่ถึงเขาไม่ใช่แค่เร็วด้วยแรงขาแต่เขายังอ่านทิศทางของกล้ามเนื้อคู่ต่อสู้ออกอะไรกันมันไม่มีพลังปราณทำไมถึงเร็วขนาดนี้ศิษย์น้องคนหนึ่งตกใจจังหวะที่มันกำลังจะง้างดาบฟันซ้ำหยางก็พุ่งตัวเข้าประชิดวงในเขาไม่ได้ใช้มีดแทงแต่เขาใช้มือซ้ายคว้าข้อมือที่ถือกระบี่ของมันแล้วบิดอย่างแรงกรับเสียงกระดูกข้อมือหักดังลั่นศิษย์น้องร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดกระบี่ร่วงลงพื้นหยางฉวยโอกาสนั้นถีบเข้ายอดอกของมันจนกระเด็นไปชนต้นไม้แล้วแน่นนิ่งไปเจ้าบังอาจศิษย์น้องอีกคนเห็นเพื่อนถูกจัดการก็โกรธจัดฝันกระบี่ลงมาหมายจะผ่าร่างหยางเป็น2 ซีกหยางกลิ้งตัวหลบไปด้านข้างหยิบก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นขึ้นมาจากพื้นแล้วขว้างสวนกลับไปเต็มแรงเปรี้ยงก้อนหินพุ่งกระแทกเข้ากลางแสกหน้าของมันอย่างจังเลือดกำเดาพุ่งกระฉูดร่างเสถอยหลังเสียหลักหยางไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือเขาพุ่งเข้าไปดุดเสือร้ายมีดสั้นในมือวาดผ่านลำคอของมันอย่างรวดเร็วและแม่นยำชัวเลือดสดๆพุ่งออกมาจากคอหอยศิษย์น้องคนที่2ล้มลงดิ้นพลัดพรากมือกุมคอตัวเองพยายามส่งเสียงร้องแต่มีเพียงเสียงลมรั่วออกมา
ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจศิษย์พี่หลิวที่ยืนดูอยู่ถึงกับอ้าปากค้างรอยยิ้มเย้ยหยันหายไปจากใบหน้าแทนที่ด้วยความตื่นตะลึงเจ้าไม่มีพลังปราณเป็นไปไม่ได้ศิษย์พี่หลิวตะโกนเสียงสั่นแกใช้วิชามารอะไรหยางยืนหอบหายใจเล็กน้อยเลือดของศัตรูเปรอะเปื้อนใบหน้าที่มอมแมมของเขาทำให้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้นเขาหันมามองศิษย์พี่หลิวแล้วเอ่ยปากพูดเป็นครั้งแรกด้วยน้ำเสียงแหบพร่าและเย็นเยือกวิชาฆ่าสุนัขคำพูดนั้นเปรียบเสมือนน้ำมันราดลงกองไฟศิษย์พี่หลิวโกรธจนหน้าแดงก่ำไอ้สวะชั้นต้ามข้าจะสับแกเป็นหมื่นชิ้นศิษย์พี่หลิวระเบิดพลังปราณระดับรวบรวมลมปราณขั้นกลางออกมาแสงสีขาวห่อหุ้มตัวกระบี่มันพุ่งเข้าใส่หยางด้วยความเร็วที่เหนือกว่าลูกน้องทั้งสองคนมากนี่คือการต่อสู้จริงครั้งแรกระหว่างผู้ฝึกยุทธที่มีพลังปราณกับคนธรรมดาที่มีกายาอสูรหยางรู้ดีว่าเขาเสียเปรียบเรื่องพลังทำลายแต่เขามีสิ่งที่พวกมันไม่มีคือความคุ้นเคยกับความตายและความกระหายเลือดเคร่งเสียงโลหะปะทะกันดังกังวานก้องป่ามีดสั้นสนิมเคลอะของหยางปะทะกับกระบี่เล็กกล้าที่อาบด้วยแสงสีขาวของศิษย์พี่หลิวแรงปะทะส่งผลให้มีดสั้นของหยางแตกร้าวเป็นรอยขณะที่ร่างของเขากระเด็นถอยหลังไปกระแทกต้นไม้จนจุก เห็นความต่างชั้นหรือยังเจ้าสวะศิษย์พี่หลิวหัวเราะอย่างลำพองใจเขาไม่ได้รีบเร่งลงมือสังหารแต่เดินย่างสามขุมเหมือนแมวหยอกหนูพลังปราณที่ห่อหุ้มร่างกายทำให้เขารู้สึกเหนือกว่าทุกสิ่งในป่านี้หยางยันกายลุกขึ้นมือข้างที่จับมีดสั่นระริกจากแรงกระแทกเลือดไหลซึมจากมุมปากเขาประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็วพละกำลังของเขาในตอนนี้อาจจะเหนือกว่าคนธรรมดาแต่ยังเทียบไม่ได้กับผู้ฝึกยุทธที่มีล้มปราณคุ้มกันหนังเหนียวใช้ได้นี่แต่ดาบต่อไปข้าจะตัดหัวเจ้าศิษย์พี่หลิวพุ่งเข้ามาอีกครั้งกระบี่วาดเป็นวงพระจันทร์หมายบั่นคอหยางรู้ดีว่ารับตรงๆไม่ได้เขาจึงทิ้งตัวลงกลิ้งหลบไปด้านข้างอย่างทุลักทุเลปล่อยให้คมกระบี่ฟันถูกต้นไม้ใหญ่จนขาดสะบั้นราวกับตัดเต้าหู้ชั่วแม้จะหลบพ้นจุดตายแต่ปลายกระบี่ก็ยังเฉียวหน้าอกของหยางจนเกิดแผลยาวเลือดสีแดงสดไหลทะลักหนีไปก็เท่านั้นศิษย์พี่หลิวตะโกนไล่หลังง้างกระบี่เตรียมแทงซ้ำแต่ในจังหวะที่ศิษย์พี่หลิวกำลังมั่นใจสุดขีดนั่นเองสายตาของหยางที่เคยเรียบเฉยกลับเปลี่ยนเป็นประกายอำมหิตเขาไม่ได้หนีแต่เขากำลังล่อหยางถอยหลังไปเหยียบรากไม้ที่นูนขึ้นมาแกล้งทำเป็นสะดุดล้มศิษย์พี่หลิวเห็นโอกาสทองจึงทุ่มสุดตัวพุ่งเข้าแทงที่หัวใจตายซะวินาทีที่ปลายกระบี่จะถึงอกหยางบิดตัวหลบในระยะเผาขันคมกระบี่แทงทะลุเสื้อผ้าและเฉือนสีข่างไปเพียงนิดเดียวแต่จังหวะนี้เองที่ศิษย์พี่หลิวเปิดช่องว่างที่ลำตัวหยางกำมีดสั้นในมือแน่นมีดเล่มที่เขาเพิ่งเคลือบพิษงูเกล็ดเขียวเอาไว้เมื่อวันก่อนฉึกมีดสั้นปักเข้าที่ต้นขาของศิษย์พี่หลิวอย่างจังแม้จะมีพลังปราณคลุ้มกายแต่ในระยะประชิดและแรงส่งจากการสวนกลับทำให้มีดเจาะทะลุกรอบปราณเข้าไปได้เล็กน้อยโอ้ยศิษย์พี่หลิวร้องลั่นถีบหยางกระเด็นออกไปแล้วก้มลงดูแผลที่ขาไอ้ชั้นต่ำแกกล้าทำคาเลือดออกหรือมันเป็นเพียงแผลตื้นๆที่ดูไม่อันตรายศิษย์พี่หลิวสแยะยิ้มเหี้ยมเกรียมแผลแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเตรียมตัวตายคำพูดยังไม่ทันจบประโยคใบหน้าของศิษย์พี่หลิวก็เปลี่ยนสีจากแดงเป็นขาวและจากขาวเป็นเขียวคล้ำอะไรกันศิษย์พี่หลิวรู้สึกแสบร้อนที่บาดแผลเหมือนถูกไฟเผาขาข้างที่โดนแทงเริ่มชาและขยับไม่ได้มันพยายามจะเดินแต่กลับล้มฟาดลงกับพื้นเนื้อรอบปากแผลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำและทรงกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรวดเร็วพิษแกใช้วิชาสกปรกศิษย์พี่หลิวตวาดลั่นพยายามโคจรลมปราณเพื่อขับพิษแต่พิษของงูเกล็ดเขียวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงได้แทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือดไปแล้วหยางลุกขึ้นยืนช้าๆปาดเลือดที่มุมปากแล้วเดินเข้ามาหาศิษย์พี่หลิวที่กำลังดิ้นทุรนทุรายในป่านี้ไม่มีคำว่าสกปรกหยางเอ่ยเสียงเรียบมีแต่รอดหรือตายชั่วดาบฟันลงมาอย่างไร้ความปราณีศีรษะของศิษย์พี่หลิวหลุดออกจากบ่ากลิ้งไปหยุดอยู่ที่โคนต้นไม้ปิดฉากชีวิตของผู้ฝึกยุทธผู้ยิงพยองหยางทิ้งดาบลงนั่งลงข้างศพไร้หัวเขาไม่ได้รู้สึกผิดบาปแต่กลับรู้สึกถึงความตื่นรู้บางอย่าง
การต่อสู้ครั้งนี้สอนให้เขารู้ว่า แค่พลังกายาอสูรขั้นต้นและยาพิษพื้นยังไม่เพียงพอ หากเขาต้องเจอกับยอดฝีมือที่เก่งกว่านี้ เขาจะตายแน่ เขาต้องการพลังที่มากกว่านี้ พลังที่จะฉีกกระจากเกราะปราณได้ด้วยมือเปล่า หยางค้นตัวศพของทั้ง3 คน ได้ขวดยาฟื้นฟูลมปราณมา2-3 ขวด และเงินอีกเล็กน้อย แต่สิ่งที่เขาสนใจที่สุดไม่ให้สมบัติพวกนี้ สายตาของเขาจับจ้องไปที่หัวใจของศิษย์พี่เหลียว ผู้ฝึกยุทธที่มีพลังปราณสะสมในร่าง เลือดเนื้อย่อมบริสุทธิ์กว่าคนทั่วไป แต่หยางสายหน้า เลือดมนุษย์อ่อนแอเกินไป กินไปก็เพิ่มพลังได้ไม่เท่าไหร่ เขานึกถึงเป้าหมายที่แท้จริงที่เขียนไว้ในหน้าถัดไปของคัมภีร์หนังมนุษย์ หากต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดมนุษย์ จงกลืนกินหัวใจราชัน ในป่าหมอกทมิฬแห่งนี้มีราชันเพียงหนึ่งเดียวที่ครองพื้นที่ลึกที่สุด อสูรที่แม้แต่พวกสำนักเซียนยังไม่กล้าต่อแย่ พยัคฆ์เกราะดำหรือ Black Armored Tiger เสือยักษ์ที่มีเกล็ดแข็งแกร่งดุจเหล็กไหล ฟันแทงไม่เข้า และมีพละกำลังมหาศาล หยางลุกขึ้นยืน มองลึกเข้าไปในป่าทิพย์แววตาของเขาเปลี่ยนจากนักล่าธรรมดากลายเป็นแววตาของผู้กระหายอำนาจ เขาต้องล่ามันไม่ใช่เพื่อความอยู่รอด แต่เพื่อการวิวัฒนาการ หัวใจของเจ้าข้าขอจอง หยางเก็บเข้าของจำเป็น หันหลังให้ซากศพทั้ง3แล้วมุ่งหน้าเข้าสู่เขตป่าชั้นในเขตแดนแห่งความตายที่แท้จริง เขตป่าชั้นในของป่าหมอกทมิฬนั้นแตกต่างจากภายนอกอย่างสิ้นเชิง ต้นไม้ที่นี่สูงเสียดฟ้าจนบดบังแสงอาทิตย์เกือบทั้งหมด พื้นดินปกคลุมด้วยมอสสีดำและกระดูกสัตว์ที่ทับถมกันมานับร้อยปี ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงแมลง มีเพียงความเงียบสงัดที่กดดันราวกับอากาศมีน้ำหนัก หยางหมอบราบอยู่บนยอดผาสูง สายตาจับจ้องไปยังถ้ำขนาดมหึมาเบื้องล่าง ที่หน้าปากถ้ำนั้น ร่างของราชันแห่งป่ากำลังนอนหลับไหล พยัคฆ์เกราะดำมันคือเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่กว่าช้างสารขนของมันไม่ได้เป็นปุยนุ่ม แต่เป็นเกล็ดสีดำมันวาเรียงซ้อนกันแน่นหนาราวกับชุดเกราะเล็กกล้าทุกครั้งที่มันหายใจออกไอควันสีขาวจะพวยพุ่งออกมาจากจมูกพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนเบาๆบนผืนดินเกล็ดนั่นหนาอย่างน้อย2 นิ้วหยางวิเคราะห์ด้วยสายตาเย็นชามีดสั้นเจาะไม่เข้ากระบี่เหล็กกล้าของพวกสำนักเซียนก็คงทำได้แค่รอยขีดข่วนถ้าสู้ตรงๆข้าจะคงกลายเป็นอาหารว่างในพริบตาแต่หยางไม่ได้มาที่นี่เพื่อสู้ได้กำลังเขามาเพื่อล่าเขาค่อยๆถอยฉากออกมาอย่างเงียบเชียบกลับไปยังจุดพักที่เขาเตรียมไว้ริมลำธารเขาหยิบขวดน้ำเต้าที่บรรจุเลือดของผู้ฝึกยุทธคือเลือดของศิษย์พี่หลิวที่เขาเก็บมาจากตาจารย์ออกมาวางคู่กับซากของแมงมุมกินซากตัวขนาดเท่าฝ่ามือที่เขาเพิ่งจับมาได้ระหว่างทางหยางเปิดคัมภีร์หนังมนุษย์หน้าต่อไปอ่านสูตรพิษที่โหดเหี้ยมที่สุดขนาดหนึ่งโอสถสลายเกราะพิษกร่อนโลหะต้องใช้พิษที่มีฤทธิ์กัดกร่อนผสมกับเลือดของผู้มีปราณยุทธเพื่อเป็นตัวนำทางให้พิษซึมลึกเข้าไปทำลายโครงสร้างจากภายในหยางเริ่มลงมือปรุงยาเขาบดขยี้ต่อมพิษของแมงมุมกินซากลงในถ้วยกะโหลกของเหลวสีเหลืองข้นทรงกลิ่นฉุนกึกจากนั้นเขาเทเลือดของศิษย์พี่หลิวลงไปผสมฟูทันทีที่เลือดมนุษย์สัมผัสกับเพชรแมงมุมปฏิกิริยารุนแรงก็เกิดขึ้นเลือดสีแดงเดือดพล่านและเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำควันสีขาวลอยขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นที่ทำให้ใบไม้รอบๆเหี่ยวเฉาทันทีเยี่ยมหยางสะแยะยิ้มเขาใช้ยางไม้เหนียวผสมลงไปเพื่อให้พิษเกาะติดอาวุธได้นานขึ้นจากนั้นนำลูกดอกไม้ไผ่ไม้แหลมและกระบี่ที่ยึดมาจากศิษย์สำนักเซียนมาชุบเคลือบด้วยพิษสีม่วงนี้อย่างระมัดระวังเมื่ออาวุธพร้อมขั้นตอนต่อไปคือสนามสังหารหยางใช้เวลา2 วันเต็มๆในการเตรียมพื้นที่เขาเลือกซอกเขาแคบที่เป็นทางผ่านประจำของพยัคฆ์เกราะดำสังเกตจากรอยเท้าและรอยขูดขีดตามต้นไม้เขาขุดหลุมลึก5 เมตรด้วยมือเปล่าและมีดสั้นปักไม้แหลมอาพิษนับร้อยเล่มไว้ที่ก้นหลุมจากนั้นใช้กิ่งไม้และใบไม้แห้มอำพรางปากหลุมไว้อย่างแนบเนียนจนมองไม่ออก
เหนือปากหลุมขึ้นไปเขาผูกท่อนสูงขนาดใหญ่ไว้กับเถาวัลย์ทำเป็นกับดักลูกตุ้มที่จะเหวี่ยงลงมากระแทกหากเหยื่อตกลงไปในหลุมทุกขั้นตอนทำด้วยความใจเย็นละเอียดรอบคอบและอดทนหยางไม่ได้กินไม่ได้นอนเต็มอิ่มมา2 วันร่างกายเริ่มล้าแต่จิตใจกลับตื่นตัวถึงขีดสุดเหยื่อเสร็จแล้วอาวุธพร้อมแล้วเหลือแค่เหยื่อเย็นวันที่3หยางนำซากหมูป่าตัวใหญ่ที่เพิ่งล่าได้มากรีดท้องให้เลือดไหลโชกแล้วลากซากนั้นไปตามทางเดินทิ้งกลิ่นคาวเลือดเป็นทางยาวล่อมาจากหน้าถ้ำของพยัคฆ์เกราะดำตรงดิ่งมายังซอกเขาแห่งความตายหยางโยนซากหมูป่าทิ้งไว้กลางกับดักแล้วปีนขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้สูงเหนือหลุมพรางมือกระชับคันธนูที่ทำขึ้นเองอย่างหยาบๆลูกศรอาพิษพาดอยู่บนสายพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าความมืดเข้าปกคลุมป่าโฮเสียงคำรามต่ำๆดังแว่วมาตามลมนกและสัตว์เล็กเงียบเสียงลงทันทีราชันตื่นแล้วและมันกำลังหิวหยางกลั้นหายใจสายตาจ้องเขม็งไปที่เงามืดเบื้องล่างเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆย่ำลงบนใบไม้แห้งใกล้เข้ามาเรื่อยๆตึงตึงเงาล่างมหึมาของพยัคฆ์เกราะดำค่อยๆปรากฏขึ้นมันเดินตามกลิ่นเลือดหมูป่ามาดวงตาสีทองของมันส่องประกายวาววับในความมืดมันหยุดดมกลิ่นที่หน้าปากทางเข้าซอกเขาจมูกฟุดฟิตอย่างระแวงระวังหยางเหงื่อตกกีบหัวใจเต้นระรัวหากมันรู้ตัวแผนทุกอย่างจะพังพินาศและเขาจะเป็นฝ่ายตายเสือยักษ์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ความหิวและกลิ่นเลือดหมูป่าที่เย้ายวนอยู่ตรงหน้าก็ชนะความระแวงมันก้าวขาหน้าเดียบลงไปในพื้นที่สังหารก้าวที่1ก้าวที่2อีกนิดเดียวหยางง้างสายธนูจนสุดแขนทันใดนั้นพยัคฆ์เกราะดำก็ชะงักมันไม่ได้เหยียบลงบนกับดักแต่เหมือนสัญชาตญาณสัตว์ป่าร้องเตือนมันเงยหน้าขึ้นมองตรงมายังต้นไม้ที่หยางซ่อนอยู่ทันทีรู้ตัวแล้วหยางไม่รอช้าปล่อยลูกศรอาพิษดอกแรกออกไปทันทีฟุบเคร่งเสียงลูกศรปะทะกับกะโหลกศีรษะของพยัคฆ์เกราะดำนังสนั่นหวั่นไหวราวกับเหล็กกระแทกเหล็กประกายไฟแลบแปลบปราบลูกศรอาพิษที่หยางมั่นใจนักหนากระเด็นหักกระดอนออกไปโดยแม้แต่จะสร้างรอยขีดข่วนให้เกล็ดสีดำมันวาวนั้นได้เลยแข็งขนาดนี้เลยหรือหยางกัดฟันกรอดโฮพยัคฆ์เกราะดำคำรามลั่นด้วยความโกรธเกรี้ยวเสียงของมันอัดกระแทกอากาศจนหยางหูอื้อมันไม่สนใจลูกศรที่ไร้ค่าแต่พุ่งกระโจนเข้าใส่ต้นไม้ที่หยางซ่อนอยู่ด้วยพละกำลังมหาศาลตูมต้นไม้ใหญ่ขนาด3 คนโอบถูกชนจนหักโค่นลงในพริบตาหยางเสียหลักร่วงลงมาพร้อมกับเศษกิ่งไม้เขาพยายามม้วนตัวลงพื้นเพื่อผ่อนแรงกระแทกแต่แรงสั่นสะเทือนก็ทำให้จุกจนแทบกระอักเลือดยังไม่ทันได้จะตั้งหลักเงาทะมึนขนาดมหึมาก็พุ่งตามเข้ามาติดๆกรงเล็บยักษ์ตะปบลงมาราวกับภูถล่มหยางกลิ้งตัวหลบได้อย่างเฉียดฉิวกรงเล็บฟาดลงบนพื้นหินจนแตกกระจายเป็นหลุมลึกเศษหินคมๆบาดแก้มหยางจนเลือดซิบกับดักต้องล่อมันไปที่กับดักหยางฝืนความเจ็บปวดวิ่งล่อเป้าไปทางหลุมพรางที่ขุดเตรียมไว้พยัคฆ์เกราะดำไล่ตามมาติดๆพื้นดินสั่นสะเทือนทุกย่างก้าวที่มันเหยียบลงไปเมื่อถึงปากหลุมหยางกระโดดข้ามไปอีกฝั่งอย่างรวดเร็วหวังให้เสือยักษ์วิ่งตามมาแล้วตกลงไปเสียบไม่แหลมแต่ว่ามันคือราชันแห่งป่ามันฉลาดกว่าที่คิดพยัคฆ์เกราะดำหยุดกึกที่หน้าปากหลุมจมูกของมันฟุดฟิตเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่มันจะกระโดดข้ามหลุมกว้าง5 เมตรนั้นได้อย่างง่ายดายราวกับบินได้บ้าหน้าหยางเบิกตากว้างร่างยักษ์ลอยข้ามหัวหยางไปแล้วตวัดหางเหล็กฟาดกลับหลังกลางอากาศพั่วหางเสือฟาดเข้าที่สีข้านของหยางเต็มแรงร่างของเขากระเด็นไปกระแทกหน้าผาหินอย่างจังเสียงกระดูกซี่โครงหักดังกรอบชัดเจนเลือดสดๆพุ่งออกจากปากหยางร่วงลงมากองกับพื้นร่างกายช้าดิกแทบขยับไม่ได้ความเจ็บปวดเล่นพล่านไปทั่วสับพางกายมีดสั้นในมือหลุดกระเด็นหายไปพยัคฆ์เกราะดำร่อนลงพื้นอย่างสง่างามมันเดินย่าง3 ขุมเข้ามาหาหยางที่นอนพงาบงาบดวงตาสีทองฉายแววเย้ยหยันมันรู้ว่าเหยื่อตัวจ้อยนี้หมดทางสู้แล้วเกล็ดหนาความเร็วสูงฉลาดหยางไอออกมาเป็นลิ่มเลือด
สมองประมวลผลอย่างบ้าคลั่งอาวุธเจาะไม่เข้ากับดักใช้ไม่ได้พิษกัดกร่อนภายลอกก็คงต้องใช้เวลานานเกินกว่าจะออกฤทธิ์ข้าตายแน่ถ้าสู้แบบนี้พยัคฆ์เกราะดำอ้าปากกว้างเผยให้เห็นเขี้ยวขาวโง้งยาวและลำคอสีแดงฉานที่ไร้เกล็ดปกป้องกลิ่นเหม็นสาบสางจากปากของมันลอยมาแตะจมูกท่านใดนั้นประกายตาของหยางก็วูบไหวข้างนอกแข็งแกร่งดุจเหล็กไหลแต่ข้างในล่ะหยางเหลือบมองขวดน้ำเต้าที่บรรจุหัวเชื้อพิษสลายเกราะที่เขายังเก็บไว้ในอกเสื้อมันเป็นพิษเข้มข้นที่สุดที่ยังไม่ได้ผสมทางรอดเดียวคือทางที่บ้าบิ้นที่สุดเสือยักษ์คำรามลั่นเตรียมจะกระย่ำหัวหยางให้แหลกในคำเดียววูบวินาทีที่ปากมรณะโฉบลงมาหยางไม่ได้หลบแต่เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายพุ่งสวนเข้าไปหาปากของมันแขนขวาของหยางล้วงเข้าไปในอกเสื้อกำขวดน้ำเต้าไว้แน่นแล้วยัดท่อนแขนทั้งข้างเข้าไปในปากของพยัคฆ์เกราะดำลึกเข้าไปจนถึงลำคอเขี้ยวเสืองับลงมาที่แขนขวาของหยางกระดูกแขนหักสะบั้นเลือดสาดกระเซ็นความเจ็บปวดระดับนรกแตกเล่นงานจนหยางแทบสิ้นสติหยางร้องลั่นแต่สายตาของเขากลับบ้าคลั่งยิ่งกว่าสัตว์ป่ากินเข้าไปสิวะไอ้เดรัจฉานมือที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดในลำคอเสือบีบขวดน้ำเต้าจนแตกละเอียดเศษกระเบื้องเคลือบและน้ำพิษสีม่วงเข้มข้นไหลทะลักลงไปในหลอดอาหารและกระเพาะของพยัคฆ์เกราะดำโดยตรงไม่ใช่แค่พิษแต่รวมถึงเลือดพิษจากแขนของหยางที่ไหลผสมลงไปด้วยโฮพยัคฆ์เกราะดำปล่อยแขนหยางทันทีมันแผดเสียงโหยหวนด้วยความทรมานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพิษสลายเกราะที่ผสมเลือดผู้ฝึกยุทธเริ่มกัดกร่อนอวัยวะภายในที่บอบบางของมันอย่างรุนแรงกระเพาะทะลุลำไส้ละลายมันดิ้นพลาดชนหน้าผาจนสินถล่มกลิ้งไปมากับพื้นเลือดสีดำคล้ำผสมฟองพิษทะลักออกมาจากปากและจมูกควันสีขาวลอยคลุ้งออกมาจากทวารทั้ง7ยางนอนหงายพิงหน้าผาแขนขวาห้อยรุ่งริ่งไร้ความรู้สึกเลือดไหลโชกตัวเขาหอบหายใจรวยรินมองดูราชันแห่งป่าที่กำลังดิ้นตายอย่างน่าสมเพชข้างในนิ่มกว่าที่คิดนะอย่างสะแยะยิ้มที่เปื้อนเลือดผ่านไปไม่นานร่างมหึมาของพยัคฆ์เกราะดำก็กระตุกเกรงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแน่นนิ่งไปดวงตาสีทองที่เคยน่าเกรงขามบัดนี้คุณมัวไร้ชีวิตความเงียบกลับคืนสู่ป่าหมอกทมิฬอีกครั้งหยางกัดฟันแน่นใช้มือซ้ายฉีกชายเสื้อมาพันรัดเลือดที่แขนขวาอย่างลวกๆเขาเจ็บปวดจนน้ำตาไหลพรากแต่เขายังตายไม่ได้รางวัลแห่งความตายกองอยู่ตรงหน้าแล้วเขาลากสังขารคลานเข้าไปหาซากเสือยักษ์ใช้มีดสั้นที่เหลืออยู่เล่มเดียวกรีดผ่าหน้าอกของมันในจุดที่เกล็ดบางที่สุดใต้ท้องกลิ่นเลือดที่หอมหวานและทรงพลังที่สุดเท่าที่เขาเคยได้กลิ่นลอยเตะจมูกหัวใจของราชันอสูรกำลังรอให้เขาลิ้มลองหยางจ้องมองหัวใจดวงโตที่ยังเต้นตุบๆแผ่ไอความร้อนออกมาโดยชีวิตของเจ้าข้าจะกำเนิดใหม่หัวใจของพยัคฆ์เกราะดำวางอยู่เบื้องหน้ามันมีขนาดใหญ่เท่าศีรษะมนุษย์ทรงไอความร้อนและกลิ่นคาวเลือดที่หอมหวนจนน่าประหลาดเส้นเลือดปูดโปนรอบหัวใจเต้นตุบๆราวกับมันยังไม่ยอมรับความตายหยางไม่มีเวลามาพิถีพิถันต้มยาเหมือนครั้งก่อนๆร่างกายของเขาเย็นเฉียบลงเรื่อยๆจากการเสียเลือดแขนขวาที่หักสะบั้นห้อยรุ่งริ่งไร้ความรู้สึกลมหายใจแผ่วเบาเหมือนเทียนใกล้ดับเป็นตายอยู่ที่คำนี้หยางกัดฟันใช้มือซ้ายข้างเดียวยกก้อนเนื้อหัวใจอันหนักอึ้งขึ้นมาแล้วฝังเขี้ยวลงไปกัดกินสดๆกร่วมเลือดอสูรระดับราชันทะลักเข้าปากรสชาติของมันไม่เหมือนเลือดกระต่ายหรือหมูป่าแต่มันเหมือนลาวาที่มีความข้นคลักและร้อนระอุทันทีที่กลืนลงคอร่างกายที่หนาวเหน็บของหยางก็กระตุกเกร็งอย่างรุนแรงอึกเสียงกระดูกทั่วร่างลั่นดังสนั่นโดยเฉพาะที่แขนขวากระดูกที่แตกละเอียดถูกพลังงานสีดำเชื่อมต่อและบีบอัดเข้าหากันใหม่กล้ามเนื้อที่ฉีกขาดถูกถักทอขึ้นมาใหม่อย่างบ้าคลั่งเนื้อเยื่อสีแดงสดค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นผิวหนังเริ่มแข็งและหนาตัวขึ้นราวกับเกราะความเจ็บปวดจากการถูกรื้อสร้างร่างกายใหม่นั้นสาหัสสากันจนหยางสลบไป
แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะความเจ็บปวดวนเวียนอยู่อย่างนี้นับ10 ครั้งตลอดทั้งคืนในห้วงภวังค์กึ่งหลับกึ่งตื่นหยางเห็นภาพนิมิตพยัคฆ์เกราะดำตัวมหึมายืนคำรามอยู่เหนือร่างเขามันพยายามจะตะปบวิญญาณเขาให้แตกสลายเจ้ามนุษย์ชั้นต่ำเจ้าไม่คู่ควรกับพลังของข้าอย่างในนิมิตแม้จะตัวเล็กจ้อยแต่กลับแสยะยิ้มเปื้อนเลือดยืนเผชิญหน้ากับราชันอสูรอย่างไม่เกรงกลัวเจ้าตายไปแล้วตอนนี้ร่างกายเจ้าเป็นของข้าจงมาเป็นบันไดให้ข้าเหยียบขึ้นไปหลางสวรรค์ซะจิตวิญญาณอันแรงกล้าของหยางกัดกินจิตสุดท้ายของพยัคฆ์เกราะดำจนหมดสิ้น3 วันผ่านไปแสงแดดสาดส่องลงมายังซอกเขาแห่งความตายร่างที่นอนสงบนิ่งอยู่ข้างซากเสือยักษ์ค่อยๆขยับตัวหยางลืมตาตื่นขึ้นดวงตาสีดำสนิทคู่เดิมบัดนี้มีประกายสีทองอำมหิตซ่อนอยู่ลึกๆรูม่านตาเรียวรีคล้ายสัตว์ร้ายชั่วขณะก่อนจะกลัดเป็นปกติเขายันกายลุกขึ้นยืนความรู้สึกหนักอึ้งและเจ็บปวดหายไปจนหมดสิ้นแทนที่ด้วยพละกำลังที่ล้นจนแทบระเบิดหยางก้มลงมองแขนขวาแขนที่เคยหักสะบั้นบัดนี้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงและที่น่าตกใจคือผิวหนังท่อนแขนขวาตั้งแต่ข้อศอกลงไปถึงปลายนิ้วเปลี่ยนเป็นสีดำเลื่อมและมีความแข็งแกร่งคล้ายเกล็ดของพยัคฆ์เกราะดำหายดีแล้วแถมยังแข็งแกร่งกว่าเดิมหยางลองกำหมัดแน่นแล้วชกใส่หน้าผาหินข้างตัวเบาๆตุ้มหินผาแตกร้าวเป็นใยแมงมุมยุบลงไปเป็นรูปกำปั้นโดยที่มือเขาไม่รู้สึกเจ็บแม้แต่น้อยนี่คือกายาอสูรขั้นสมบูรณ์ระดับแรกกายาพยัคฆ์ทมิฬหยางหันไปมองแทรกพยัคฆ์เกราะดำที่เริ่มส่งกลิ่นเนื้อหนังส่วนใหญ่ถูกพิษกัดกร่อนจนเละแต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงสภาพสมบูรณ์และแข็งแกร่งที่สุดกระดูกสันหลังหยางไม่รอช้าเขาใช้มีดสั้นเลาะเอากระดูกสันหลังท่อนยาวของมันออกมามันมีความยาวเกือบเท่าตัวคนสีดำสนิทแข็งแกร่งและคมกริบราวกับใบเลื่อยเขาใช้เวลาอีก2 วันในการขัดเกลาและดัดแปลงมันนำเอ็นยืดหยุ่นของเสือมาพันเป็นด้ามจับนำเขี้ยวคู่หน้ามาติดเสริมที่ปลายดาบจนได้ออกมาเป็นอาวุธรูปร่างประหลาดที่ดูดิบเถื่อนและน่าเกรงขามดาบกระดูกมารเดมอนโบนเบลดอาวุธคู่กายชิ้นแรกที่สร้างจากราชันแห่งป่ามันหนักอึ้งสำหรับคนทั่วไปแต่สำหรับหยางในตอนนี้มันเบาราวกับขนนกหยางสะพายดาบกระดูกยักษ์ไว้กลางหลังสวมเสื้อคลุมที่เย็บลวกจากหนังพยัคฆ์ส่วนที่เหลือรูปลักษณ์ของเขาตอนนี้ไม่เหลือเขาของเด็กหนุ่มชาวบ้านผู้อ่อนแออีกต่อไปเขาคือนักล่าเต็มตัวหยางเดินออกจากซอกเขามุ่งหน้าสู่ชายป่าฝั่งที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอกทุกย่างก้าวที่เขาเดินสัตว์อสูรน้อยใหญ่ต่างพากันหลบหนีด้วยความหวาดกลัวไม่มีตัวไหนกล้าเข้าใกล้รัศมีจิตสังหารที่แผ่ออกมาจากตัวเขาเมื่อมาถึงชายป่าแสงสว่างจ้าของโลกภายนอกรออยู่เบื้องหน้าโลกที่มีทั้งมนุษย์สำนักเซียนและศัตรูที่ร้ายกาจกว่าพยัคฆ์เกราะดำนับ100 เท่าหยางหยุดยืนที่เส้นแบ่งเขตแดนหันกลับไปมองป่าหมอกทมิฬเป็นครั้งสุดท้ายบ้านเกิดที่มอบชีวิตใหม่ให้เขาขอบคุณที่เลี้ยงดูหยางเอ่ยเสียงเรียบเขาหันหน้ากลับมาสายตามุ่งตรงไปยังทิศตะวันออกทิศที่ตั้งของเมืองชายแดนเป้าหมายแรกของการเดินทางได้เวลาคิดบัญชีแล้วร่างของชายหนุ่มแบกดาบกระดูกยักษ์ก้าวเดินหายลับไปในแสงสว่างทิ้งไว้เพียงรอยเท้าลึกที่ประทับลงบนพื้นดินเป็นสัญญาณเตือนแก่ยุทธภพว่ามัจจุราชได้ตื่นแล้ว